สวัสดีครับพี่ซีน่าครับวันนี้อยู่กับแผ่นรองเมาส์ตัวใหม่จากแบรนด์มิซุกิครับชื่อรุ่นว่าโคคุนะครับแล้วก็แน่นอนเขาจะมีทั้งแผ่นผ้าแล้วก็แผ่นกระจกนะครับเจ้ารุ่นโคคุเนี่ยเขาจะเป็นการอัปเกรดจากรุ่นแรกที่ชื่อว่ารุ่นยูซุยใช่ไหมครับรุ่นยูซุยเนี่ยมันเจอข้อบกพร่องอะไรเนี่ยมันจะถูกแก้ไขในรุ่นนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีราคาเท่าเดิมด้วยที่สำคัญครับเป็น limited drop นะครับแล้วก็แบรนด์มิซุกิแบรนด์ของคนไทยเราเนี่ยแบรนด์ของร้านเมาส์อินโนเวชั่นเนี่ยกำลังจะก้าวไปสู่ระดับโลกแล้วนะครับเพราะว่าเขาได้ส่งไปขายทั่วโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ใช้อยู่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลังได้ใช้เหมือนกันนะครับคลิปวันนี้ผมจะเล่าเกี่ยวกับความสามารถของเขานะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วก็มีความสามารถยังไงแผ่นผ้าแผ่นกระจกตัวเนี้ยความเร็วประมาณไหนมีลักษณะยังไงคลิปวันนี้จะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยครับผมขอให้ดูของลวดลายอาร์ตเวิร์กรวมๆก่อนนะครับอันนี้แผ่นกระจกสีประมาณนี้เลยสีมันค่อนข้างวิวิดนะครับสีแบบสีมันจะจัดนะครับแล้วก็แผ่นผ้าสีก็ยังจัดเหมือนเดิมนะครับสีไม่ได้ดรอปจากแผ่นกระจกเท่าไหร่นะครับลวดลายประมาณนี้เลยซึ่งเป็นผลงานของศิลปินชาวญี่ปุ่นนะครับก็ลายเส้นเนี่ยมีความคมชัดมากนะครับแล้วก็สีจะมีความแบบแสบสันมากนะครับอันนี้เป็นแพ็กเกจของตัวกระจกครับก็ยังเป็นแพ็กเกจแบบเดิมนะครับเปิด2ฝั่งนะครับแล้วก็ข้างในกล่องเนี่ยเขาจะให้พวกเป็นการ์ดสะสมมานะครับเป็น thank you card คือชื่อรุ่นโคคุนะครับโคคุ The Void ที่แปลว่าความว่างเปล่านะครับหน้าตาประมาณนี้แล้วก็จะให้ผ้าไว้ทำความสะอาดกระจกนะครับแล้วก็จะมีเป็นฟีดดอทครับของ Ghost Sky นะครับมิซุกิ Ghost Sky ที่เขาทำการคอลแลบกันนะครับประมาณนี้นะครับขนาดแผ่นผ้ากับกระจกต่างกันนะครับตัวแผ่นผ้าจะเล็กกว่านิดนึงนะครับซึ่งขนาด490 x 420ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของแผ่นรองเมาส์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ความหนาประมาณ4มิลนะครับตัวขอบเนี่ยเขามีการเย็บแบบใหม่นะครับเดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบกับยูซุยอันนี้คือขอบของยูซุยเนี่ยเขาจะใช้ขอบแบบนี้ไว้มันจะเหมือนเป็นการอัดความร้อนมันจะมีความลาดเอียงไว้เราจะไม่เห็นรอยเย็บนะครับซึ่งฟีดแบ็กจากรุ่นแรกคือมันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความคงทนนะครับรุ่นที่2ก็เลยไม่ใช้ขอบแบบนั้นแล้วแต่จะเป็นขอบที่ใช้ได้เย็บนะครับเราจะเห็นเป็นเส้นได้แล้วก็จะเป็นเส้นที่เล็กมากๆนะครับแน่นอนว่าไม่ส่งผลเวลาเราเอาแขนไปเสียดสีแน่นอนครับแต่จริงๆนะผมแอบชอบขอบแบบเก่ามากกว่าเพราะว่าขอบแบบนี้เราก็เจอในแผ่นรองเมาส์ตัวอื่นอันนี้ขอบแบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะหายากมากกว่านะแล้วก็พื้นโฟมด้านล่างผมรู้สึกว่าตัวนี้แอบเหนียวกว่าหน่อยๆนะครับคือตัวนี้มันก็เหนียวแหละเป็นสลิมเฟรกครับเป็นโฟมโพรอนนะมันก็เหนียวแหละเพียงแต่ว่าตัวก่อนผมรู้สึกว่าเหนียวกว่านะครับแล้วก็ความหนาแน่นความนุ่มความนุ่มผมมีความรู้สึกว่าตัวเก่าจะมีความแน่นของเนื้อโฟมมากกว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าความหนาแน่นมันจะอยู่ระดับประมาณซอฟคือเรายังสามารถกดได้อยู่นะครับเรื่องของงานพิมพ์ทั้งแผ่นผ้าแผ่นกระจกมีความคมชัดสูงมากๆนะครับยิ่งแผ่นกระจกเราอาจจะเคยเจอแผ่นกระจกที่ลายมันจะมีความเบลอๆหน่อยแต่ไม่ใช่กับตัวนี้เพื่อนๆลองดูบริเวณมือดิเส้นเนี่ยมีความคมมากเห็นปะเส้นคมมากนะครับตัวลายเส้นตรงนี้ไม่เบลอเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีจุดเดียวตรงปากผมรู้สึกว่ามันเป็นรอยที่มันไม่ควรจะมีแถวบริเวณปากเนี่ยมันจะมีรอยที่ผมคิดว่ามันไม่ควรจะมีรอยตรงเนี้ยมันเลยดูเป็นรอยเลอะๆนิดนึงนะครับทั้งแผ่นผ้าแผ่นกระจกเลยจะมีรอยตรงนี้หมดเลยเรื่องของความเร็วครับแผ่นผ้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงกับยูซุยตัวเดิมเลยนะครับเพียงแต่ว่าด้วยความหนาแน่นของโฟมมันเปลี่ยนผมรู้สึกว่าตัวนี้จะมีความช้ากว่ายูซุยนิดนึงนะครับแต่โดยรวมใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับถ้าตีเป็นความเร็วนะตัวเนี้ยมันเป็นคอนโทรลแบบคอนโทรลจ๋าๆเลยผมให้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ3 เต็ม 10แล้วกันคือค่อนข้างช้าเหมือนกันนะครับก็เหมาะกับพวก Tactical Shooter นะ Counter Strike Valorant ตัวนี้จะเหมาะมากๆนะครับแล้วก็จากการทดสอบที่ผมได้ทดสอบผมก็ลองใช้ฟิตดอทเหมือนกันใช้เมาส์ที่เป็นติดฟิตดอทมันก็ตัวเมาส์ไม่ได้รู้สึกว่าจมนะครับตัวโฟมนี้มันไม่ได้ยวบเป็นโฟมที่ไม่ได้ยวบนะครับแต่ทางที่ดีนะผมมีความรู้สึกว่าใช้แผ่นแบบฟิตเต็มผืนจะดีกว่านะครับอย่างตอนที่ผมเล่นผมก็จะใช้เป็นฟิตใหญ่มันก็จะรู้สึกว่าตัวเมาส์มันไม่ได้มีความยวบเท่าไหร่ไม่ได้มีความจมเท่าไหร่นะครับซึ่งความช้าตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะมาจากตัวเนื้อผ้าของเขานะครับตัวโพลีเอสเตอร์ตัวเนี้ยคือถ้าเกิดเอามือลูบมันจะเรียบนะครับแต่ก็มีความสักมือเล็กๆมีความฝืดมือเล็กๆนะครับแล้วก็ความช้าที่ผมบอกใน3 เต็ม 10มันเป็นความช้าที่บางครั้งนะครับเราอาจจะรู้สึกเมื่อยมือด้วยซ้ำมันจะมีความหนืดมือหน่อยแต่ก็นั่นแหละมันเป็นแผ่นสายคอนโทรลนะครับเหมาะสำหรับคนที่ใช้เมาส์ที่มี DPI สูงประมาณนึงแต่อยากได้ความควบคุมที่ดีแรงหยุดที่ดีผมคิดว่าตัวนี้เหมาะสมมากๆต่อไปแผ่นกระจกครับขนาดจะใหญ่กว่าผ้าเมื่อกี้นะครับ500 คูณ 450 มิลนะครับก็จะใหญ่กว่าผ้านิดนึงนะครับแล้วก็ขอบ 2.5D มันจะเป็นขอบมนๆหน่อยครับไม่ระคายเคืองแน่นอนนะครับมุมล่างซ้ายเนี่ยเขาจะเป็นรันนัมเบอร์นะครับซึ่งตัวเนี้ยแผ่นกระจกเนี่ยจะมี 1,500 แผ่นนะครับแล้วก็ในไทยเนี่ย
ทาง Modern Version นำเข้ามาขายแค่300แผ่นนะครับที่เหลือเขาก็จะส่งไปขายนอกนะครับแล้วก็มุมขวาจริงๆมันเป็นโลโก้ของแบรนด์นะครับแต่มันอาจจะมองยากนิดนึงนะครับตรงนี้ผิวเนี่ยเขามีการเคลือบมานะครับแล้วก็ใช้สารเคลือบแบบใหม่คือมันจะมีความคงทนมากกว่าเดิมแต่สปีดจะเพิ่มมากกว่าเดิมนิดนึงแต่มันเป็นความสปีดที่เร็วกว่าเดิมนิดนึงไม่ได้มากเท่าไหร่นะอันนี้คือความเร็วถ้าเปรียบเทียบกับตัวยูซุยแผ่นกระจกตัวเก่านะครับมันมีความต่างแบบไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็พื้นยางด้านหลังจะมีการเปลี่ยนนะครับจะมีลวดลายโลโก้ของมิซูกินะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีความเหนียวกว่าเดิมมีความหนึบกว่าเดิมนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วมันดีขึ้นนะครับเรื่องของความเร็วตัวเนี้ยมันเป็นแผ่นสปีดจ๋าๆเลยนะครับถ้าตีเป็นความเร็วนะผมให้อยู่ที่ประมาณ8.5 เต็ม 10แล้วกันคือมันเร็วประมาณนั้นมันไม่ใช่ความเร็วที่แบบลื่นหัวแตกคุมไม่อยู่นะครับยังคุมได้อยู่ผมลองไปเทสใน Valorant มายังรอดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันลื่นแต่เป็นความลื่นที่ยังมีความเบรกได้อยู่นะครับแล้วก็แน่นอนครับมิซูกิเขาให้ฟีดดอทมาด้วยครับของ Ghost Sky นะครับก็มาใช้เล่นกับแผ่นตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคอมโบที่สมบูรณ์พอสมควรมีความลื่นแต่ยังคุมได้อยู่นะครับส่วนเรื่องเวลาแขนเหงื่อออกตัวแผ่นมันหนืดไหมผมคิดว่าแผ่นไหนมั่งดีกว่ามันไม่หนืดแผ่นตัวนี้ก็หนืดครับเวลาแขนเหงื่อออกเนี่ยวานมาเล่นเราค่อนข้างหนืดเหมือนกันผมคิดว่าหายากนะครับแผ่นที่เวลาเหงื่อออกแขนแล้วมันไม่หนืดคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติของแผ่นกระจกนะความรู้สึกในการใช้งานจริงนะครับจากคนรีวิวนะครับที่เป็นสายแผ่นผ้านะครับเป็นคนที่เล่นเมาส์ช้าพอผมเล่นเมาส์ช้ามาใช้แผ่นตัวเนี้ยแล้วรู้สึกว่าหนืดแบบช้าเลยก็แน่นอนเหมาะสำหรับพวก Tactical Shooter ที่แบบไม่ต้องขยับเมาส์เยอะไม่ได้วาดเมาส์เยอะเหมือนพวกเกมแท็กกิ้งต่างๆเพราะฉะนั้นคนที่เล่น Valorant เป็นหลักตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของโฟมเนื้อโฟมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันนิ่มกว่ายูซุยมันนิ่มกว่าเดิมนะครับแต่มันไม่ใช่ความนิ่มที่วางเมาส์ลงไปแล้วมันยวบตัวนี้ไม่ยวบนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบกดเมาส์มันก็อาจจะรู้สึกว่ามันยวบนิดนึงนะครับอันนี้มันอยู่ที่การเล่นของเพื่อนๆเช่นกันนะแต่ก็จะบอกว่าตัวนี้มันเป็นสายคอนโทรลจ๋าๆแหละแบบคอนโทรล3 เต็ม 10ประมาณนั้นนะครับส่วนแผ่นกระจกอันเนี้ยเซอร์ไพรส์ผมพอสมควรนะครับคือมันเป็นตามข้อมูลมันเป็นสายสปีดจ๋าๆเลยลื่นหัวแตกเลยแต่เท่าที่ผมได้ลองใช้ประมาณ8 เต็ม 10แหละคือมันเป็นความลื่นที่ยังคุมได้อยู่ยังคุมเป้าได้อยู่เอาไปเล่น Tactical Shooter ยังได้เลยแต่แน่นอนมันก็เหมาะกับเกมแท็กกิ้งนะพวก Overwatch Marvel Rivals Apex อะไรต่างๆเกมที่ต้องอาศัยการวาดเมาส์เยอะๆหรือคนที่เล่นเมาส์ช้าๆมากๆแล้วอยากจะหันไวๆผมคิดว่ากระจกตัวนี้ก็เอาอยู่เหมือนกันแล้วก็แน่นอนครับ2แผ่นเนี่ยมันเป็น Limited Drop นะครับตัวกระจกเนี่ยจะมี 1,500 แผ่นนะครับในไทยมีแค่300แผ่นนะครับแล้วก็ Run Number ด้วยส่วนราคาครับเท่ากับรุ่นก่อนนะครับเขาไม่ได้อัพเพิ่มนะครับผมทิ้งช่องทางการซื้อทุกช่องทางไว้แล้วนะครับใต้คลิปนี้ใครสนใจรุ่นไหนก็ไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับผมคิดว่า2ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นแผ่นสายบูติกแผ่นที่เราสามารถเอาไปตกแต่งบ้านได้แต่ก็ยังมีความเพอร์ฟอร์แมนซ์เล็กๆอยู่สามารถเอาไปเล่นแข่งขันได้อยู่นะครับก็ใครชอบสปีดประมาณไหนก็เลือกเอาละกันนะครับแต่ผมคิดว่าด้วยเรื่องของลวดลายมันเป็นแผ่นที่น่าเก็บสะสมเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้ามิซูกิโคคุThe Void ตัวนี้ครับ